โอเคทุกคนต่อจาก EP แรกที่ผมได้บอกว่าจะสร้างรถลากพายุโดมิเนเตอร์3วันนี้ผมก็จะมาสร้างต่อนะครับตามที่ผมบอกแต่แรกครับผมจะสุดบอดโอเคได้แล้วคุณแล้วโอ้โหแรงๆหรือเก่งใจใครโอ้โหคิดด้วยโอ้โหจ้าลุงเช่ระเบิดเอาไว้วันนี้ขึ้นไปฮะนี่แหละตีฮาโดนอยู่ในน้ำพอนะเดี๋ยวให้จะเพลงโอ้โหเมื่อกี้พี่ผมทำคลิปแฟนค่ะของทีมฟิสทีมของผมเองทีมสวรรค์สวยมวยร้อยก็ผมจะไม่พอกูเป็นเจ้าเสือตอนนี้ผมกำลังสำล้อโอเคส่วนเราอันนี้จะเอาไปทำอะไรอ่ะเดี๋ยวกันโอ้โคตรดีเลยว่าผมจะต้องการล่าพายุป่วยทั้งน้ำมันที่แรงที่สุดในโลกบอกเลยว่าทั้งน้ำมันอันนี้จะต้องแรงเร็วชิงตรงบังข้างนี่ทอร์นาโดTIV1 บัสกีฬาอเมริกาดีเลยโอ้โหผมสั่นไม่หยุดเลยอ่ะนี่ผมได้มันแล้วนี่ว่าEP แรกผมเปลี่ยน EP แรกดีกว่าไม่สร้างรถโดมิเนเตอร์3ละเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนละโอเคเปลี่ยนจับมานี่ได้ก็ตีบอกปลาเด้อมาตียาสีสมอนบอกปลาเด้อมาเดี๋ยวดูอีไพนี่นะอีเบคอนคนเนี้ย
เราไปกันไม่ห่างอย่าไปยุ่งนะกินเลยชุดหนึ่ง ถึงแล้วถึงเยอะกับมาถามให้ยังไง โอเคครับผมจะเปลี่ยนเป็นตัวเมตาหนึ่งโอเคผมจะเปลี่ยนแบบจากแผ่นเสียงนะแล้วมันจะผมทำฐานแป๊บนึงครับโอเคน่าจะได้ละโอเคเงินโอเคโอเคได้แล้วได้แล้วไปนี่เหรอโดมิเนเตอร์หนึ่งของผมไปเลยว้าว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 มาผมจะเปลี่ยนเป็นทีวี2โอเคนี่เอาไว้นี่ทีวี2ของผมแต่ตรงเนี้ยผมเป็นไม่ให้อะไร
นี่ที่ไอ้เว้ยนี่ที่ไอ้ผมมันจะมันใช่ระเบิดลูกเว้ยไปดิว้าวโอ้โหโอ้โอ้ผมจะทับตรงนี้โอเคเดี๋ยวผมจะย้ายเครื่องยนต์ด้วยโอเคผมจะย้ายเครื่องยนต์ด้วยในการเอามาตั้งด้วยนะถ้าจะซ่อมเครื่องยนต์ก็ให้ดูแค่ดูโอเคถอนการติดตั้งเครื่องยนต์แล้วผมก็จะมันก็จะไม่เหมือนที่นี่นะ EP แรกทุกคนอย่ามาคอมเมนต์ไม่ใช่จะชี้ใดแต่นี่เป็นรถลากพายุนี่มีรถลากพายุทำเงินได้เป็นพันบอกเลยรถลากพายุเคยผ่านเยอะขามันเลยหลายครั้งมนุษย์แล้วของผมเคยผ่านมาหลายล้านปีมาแล้วดูดิผมไม่ได้เผลอเว้นนะตรงนี้ไม่ใช่เหรอระบบลวนอะไม่
มันผิดพลาดตรงที่มันโอเคโอเคโอ้โหรถผมโคตรเท่เลยก็วางกระจกจะเพิ่มไหมกระจกโอเคผมว่านะต้องลบไม่เท่ไม่เท่จริงด้วยนี่เป็นไงรถผมทุกกระเจียวมันเข้าคุมรถไม่ได้เลยมันจะรถสวยมากโอเคล้อหลังสองล้อไม่เอาเถื่อนแล้วมันก็จะปิดแค่ตรงนี้นี่รถลากพายุรถลากพายุทะยานไปเราแค่อยากได้เงินเฮ้ยแหละผมไม่อยากให้มันเปิดระบบนี่ตอนที่มันปิดระบบทำไมมันแบบนี้นี่ เพื่อนรู้ไหมว่าชายคนนี้ละเมิดกฎที่ต้องอายเพื่อการเอาชีวิตรอดในฟุตบอลโลกปี 1974 ทีมชาติสายยิงเจอกับยอดทีมอย่างบราซิลในเกมนั้นบราซิลได้โอกาสทำคะแนนกรรมการเป่านกหวีดรีให้ผู้เล่นบราซิลวิ่งเข้ามาเตะแต่ยังไม่ทันที่จะขยับโจอิลุงกาเตะของสายยิงก็วิ่งแหกกำแพงนั้นออกไปตรงนั้นเท้าหัวลูกฟุตบอลยิงไปฝั่งตรงข้ามแบบดื้อๆคนโดนทั้งสนามหัวเราะลั่นกรรมการแจกใบเหลืองทันทีทุกคนด่าว่านักเตะแอฟริกาบ้านนอกไม่รู้กติกาฟุตบอลเป็นหลายสิบปีต่อมาอิลุงกาได้ออกมาเฉลยความจริงสุดช็อกเขาบอกว่าเขารู้กฎดีจะต้องทำตัวบ้าๆเมื่อก่อนแข่งผู้นำเผด็จการของประเทศขีดเส้นตายไว้ว่าถ้าแพ้บราซิลเกิน3 ลูกนักเตะทุกคนจะไม่ได้กลับประเทศและต้องจบชีวิตลงเพื่อนรู้ไหมว่าชายคนนี้ละเมิดกฎที่ต้องอายเพื่อการเอาชีวิตรอดในฟุตบอลโลกปี 1974 ทีมชาติสายยิงเจอกับยอดทีมอย่างบราซิลในเกมนั้นบราซิลได้โอกาสทำคะแนนกรรมการเป่านกหวีดรีให้ผู้เล่นบราซิลวิ่งเข้ามาเตะแต่ยังไม่ทันที่จะขยับโจอิลุงกาเตะของสายยิงก็วิ่งแหกกำแพงนั้นออกไปตรงนั้นเท้าหัวลูกฟุตบอลยิงไปฝั่งตรงข้ามแบบดื้อๆคนโดนทั้งสนามหัวเราะลั่นกรรมการแจกใบเหลืองทันทีทุกคนด่าว่านักเตะแอฟริกาบ้านนอกไม่รู้กติกาฟุตบอลเป็นหลายสิบปีต่อมาอิลุงกาได้ออกมาเฉลยความจริงสุดช็อกเขาบอกว่าเขารู้กฎดีจะต้องทำตัวบ้าๆเมื่อก่อนแข่งผู้นำเผด็จการของประเทศขีดเส้นตายไว้ว่าถ้าแพ้บราซิลเกิน3 ลูกให้ทุกคนจะไม่ได้กลับประเทศต้องจบชีวิตลงเพื่อรู้ไหมว่าชายคนนี้ละเมิดกฎ จอติงนอง อะไรเนี่ย จอติงนอง สาวเพลงนี่นะ มานี่ กลางวะดิ จอติงนอง เพลงเห็นปะ
จอติดอันนี้จอติดหนังอันแรกคนเต้นเนี่ย นี่ลักพายุตึงเล่งตึงลุย เด็กคนนี้บอกเลยว่าจะทำให้เรื่องของคุณเกิดพลาดเขาไม่แคร์ด้วยซ้ำว่าคุณเป็นใครถ้ายิงขวางหน้าเขาจะเข้ามาท้าฝ่ายเหมือนคุณเป็นส่วนหนึ่งของเกมก่อนยิงจุดโทษเขาจะเสียเวลาหลายนาทีกับโชว์สุดจึ้งแต่สุดท้ายก็ยิงพลาดให้ตัวเองขายหน้าและถ้าคุณเผลอไปโดนเขาไม่ยิงได้เขาจะเทใส่หน้าคุณทันทีเพื่อข่มขวัญแต่ไม่มีใครกล้าเข้าเสียบหรือแม้แต่สบตาคนนี้คือนักแสดงอาชีพในสังกัดฟุตบอลคุณไม่ต้องแต่ตัวเขาด้วยซ้ำแค่คิดจะเข้าไปแตะเขาก็ล้มเหมือนโดนสไนเปอร์ยิงคุณจะเซ็งเองยังไม่รอดแค่โดนแตะเบาๆเขาก็ทิ้งตัวลงไปนี่เหมือนโดนไฟฟ้าช็อตเขาเป็นคนเดียวที่เล่นใหญ่จนเหนือกว่าไอดอลของตัวเองอย่างริโรนัลโดจนมาสคอตสโมสรอื่นยังเอาไปล้อชายผู้ถูกตราหน้าว่าเป็นสุดยอดตัวตลกของบราซิลเดเวอร์ซันเด็กคนนี้บอกเลยว่าจะทำให้เรื่องของคุณเดือดพล่านเขาไม่แคร์ด้วยซ้ำว่าคุณเป็นใครถ้ายิงขวางหน้าเขาจะเข้ามาท้าฝ่ายเหมือนคุณเป็นคนในของเกมก่อนยิงจุดโทษเขาจะเสียเวลาว่าคุณเป็นใครถ้ายิงขวางหน้าเขาจะเข้ามาท้าทายเหมือนคุณเป็นตัวหนึ่งของเกมก่อนที่จะโทษเขาจะเสียกับตัวตนเองแต่สุดท้ายก็ยิงพลาดให้ตัวเองขายหน้าและถ้าคุณเดินไปโดนเขาไม่ได้ก็จะเสียสิ่งนั้นที่ไม่มีใครกล้าเข้าเสียบหรือแม้แต่สนตาเขาเพราะคนคนนี้คือนักแสดงอาชีพในสังกัดฟุตบอลคุณไม่ต้องแต่งตัวเขาด้วยซ้ำแค่คิดจะเข้าไปแตะเขาก็ล้มเหมือนโดนสไนเปอร์ยิง อ๋อนี่รถของผมได้คืบหน้าไปใหญ่แล้วนี่ว่าคุยยุ่ยของผมโยกพาลุกสังกัดทีให้นี่มันไม่พอเลยอีก1 2 3 4 5เดี๋ยวอีก5 อันเหมือนเดิมอะไรเนี่ย เพราะช่องประพายนี่จะช่องสีแดงช่องมันจะสีแดงเนี่ยช่องสีแดงนะช่องกับสีแดงเนี่ยช่องสีแดงภาษาอังกฤษช่องจิ๋วสีแดง นี่แบบนี้นี่ได้จับมาเลย มันต้องเปลี่ยนนู่นไม่จำว่าเนี่ยไม่ต้อง โอเค หอม
ว่าจะขึ้นรถเอาว่าจะไปเอาผมไป มันเป็นคือสวยพ่อพูดถามน่ะไปเปลี่ยนเออปะเอาแม่ไอ้เปิ้ลนี่หนูก็แม่ไอ้ อายผมจะเว้นช่องตรงนี้ไว้1 ช่อง ไปเอามาครัวกันดีไหมกันดีไหมเดี๋ยวเป็นไส้ลงหนังนะ นี่ อู้ไปถอดแค่ไปกับเป็นเลยนะ อุ้ยบัม กูจะเป็นลูกนะ เดี๋ยวเราจะดูดิWasabiน้อยกินเถอะโอเคจะซื้อที่นั่งไหนที่นั่งโอ้โหอย่างแพงเลย1,100 1,200เลย1,200เลยรถผมก็เป็นเที่ยว เอามา อ่ะ เดี๋ยวมันจะแตก Piccolo con di sal, dai lanciati. Oh, hoi. Oh. Oh. ไปดิโค้งดิไปดินั่นแหละตรงนู้นไปตรงนู้นดิตรงนู้นเอาพิซซ่าตรงนู้นไปเป็นตับกุ๊กเนี่ยเป็นตับราตาได้ดูดิทุกคนมีวิธีแก้ปัญหาอย่างไรบ้างไม่รู้คือแผ่นสแลปอิสมอมอนตัวยังไงโอเคต่อละโอเคแค่นี้แหละนี่
ใกล้ตัวเองเดินก็โดน กาโตนิสมัสสูงประมาณ170กิโลกรัมประมาณ70 บอกแล้วยังไม่ซื้อไม่ได้ หนักประมาณกาสโตนิสหนักประมาณ170กิโลกรัม นี่คือที่นั่งครับทุก 2 คน เมตรหัวที่กระแบบเห็นเลยเหรอ แต่ แค มัน ปทีเบโดโรด แต่มันไปทางไหนมันหนาวแต่ถ้าคนบอก มากแล้ว เข้าใกล้ได้แต่ถ้าคน จะจะ นี่เนาะ โอเค นี่นะ บ๊ายบายครับทุกคนเดี๋ยวต่อ EP 3 ครับ บ๊ายบาย